วันนี้ Kiss Cooking มีเมนูขนมมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เราจะใช้บราวนี่สตรอเบอรี่แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ เป็นเมนูบราวนี่ค็อกเทลที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวรับรองว่าอร่อยแน่นอน ไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ตักโยเกิร์ตใส่ลงไปในถ้วยตามด้วยบราวนี่ค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะวางสลับกันลงไปค่ะจนเกือบเต็มถ้วยแบบนี้เสร็จแล้วก็ตักโยเกิร์ตโปะทับด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะตกแต่งด้วยบราวนี่แล้วก็สตรอเบอรี่แค่นี้ก็พร้อมอร่อยแล้วล่ะค่ะ ครั้งหน้า Kiss Cooking จะชวนน้องๆมาเข้าครัวกับเมนูอะไรกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ